เอาละครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับรายการเดิม PUBG Thunderstorm นั่นเองครับผมรอบกลุ่มนี้เป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วนะฮะอยู่กับการแข่งขันของกลุ่ม L เกมเดียวเท่านั้นครับ2ทีมที่มีคะแนนมากที่สุดจะได้เข้าสู่รอบชิงแข่งวันพรุ่งนี้นะครับ21ตอนช่วง 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับรอบกลุ่มนี้เราเริ่มแข่ง2 ทุ่มเนาะรอบชิง3 ทุ่มนะครับก็แข่ง3 เกมครับพรุ่งนี้แวะมารับชมมาลุ้นกันได้พรุ่งนี้น่าจะเดือดนะครับโอเคครับกลุ่ม L 18 ทีมนะตอนนี้ที่เข้ามาแข่งขันนะครับโอ้โหเครื่องบินเกือบจะผ่ากลางนะไม่แย่นะครับไม่แย่ถือว่าข้างล่างโซนล่างเนี่ยไปได้นะครับนูโวมิลิเทอรี่นะฮะแล้วก็เฟอร์รี่เนาะพีม็อกน่าจะยากนิดหนึ่งมีผ่าโพชินกินะครับด้านบนสุดๆก็ยานาย่าลำบากหน่อยนะครับถ้าจะไปแกว่งได้แหละแต่อาจจะไม่คุ้มหรือเปล่าน่าจะมีการแย่งรถกันเกิดขึ้นแน่นอนนะแถบนี้นะครับแถวนี้มันก็มีแถบนี้อีกนะโอ้แต่ยังดีที่ปลายสายเนี่ยจอร์จลงได้แบบสบายๆนะครับโอเคเดี๋ยวลองมาดูฮะว่าจะลงตรงไหนกันบ้างมาแล้วฮะต้นสายมี3 จุดเลยครับที่ลงได้ไม่ว่าจะเป็นเมลต้าพาวเวอร์ใหญ่ตรงนี้นะฮะเมืองเมลต้าแบบเต็มเลยนะแล้วก็นูโวครับ3 เมืองแล้วนะคือถ้าจะไหลไปอีกเนี่ยลิวอฟก้าเองก็ได้เหมือนกันนะครับต้นสายนี่เอาเรื่องมากเลยฮะโอ้เพิ่งจะลงครับเพิ่งจะลงกันนี่แหละฮะโอ้แล้วด้านล่างไม่มีใครสนใจนะตอนนี้มีA51 นะครับโอเคครับไหลไปแล้วฮะดูโวว่างนะครับเมืองเมลต้าเหมือนจะว่างด้วยนะฮะถ้าดูจากมุมนี้ครับทีม10ลงมาก่อนแล้วแน่นอนครับคนเดียวเลยครับลูเซโนที่เหลือเป็นไงครับเนี่ยที่เหลือมันน่าจะไปแย่งรถหรือเปล่าครับโซนนี้ผมวงไว้ก่อนหน้านี้นะฮะมีโอกาสสูงมากเลยฮะแต่ตรงนี้ไม่มีรถนะครับโอ้แถบนี้ไม่มีเลยฮะมีเชลเตอร์ด้วยลงคุกด้วยแหละครับนี่ฮะลงคุกด้วยนะฮะคนนี้อีกฝั่งหนึ่ง23เหมือนจะฉีกออกครับเพราะว่าเห็นคนนะฮะไปแล้วครับรถ1 คัน no doubt โอ้โหนี่คือยิงอะไรครับยิงบนนั้นหรือเปล่านะฮะอ้าวเปิดฉากก่อนแล้วครับศพแรกฮะโอ้ใช้วินนะฮะหรือเปล่าครับนี่ใช้ลูกซองแล้วฮะมันดูเหมือนวินเลยฮะลูกซองนะ2 แฝดครับปังไปฮะเรียบร้อยแล้วธนยุทธออกจากสนามไปก่อนเป็นคนแรกครับเจอ ABC ครับบ้านหลังนี้นั่นเองฮะน่าจะเก็บปืนไม่ทันครับมูเจพีนี่ถอยแล้วนะฮะมีแค่ปืนพกครับถ้าดูจากลักษณะการวิ่งไม่ไหวแน่นอนแล้ววงอัปเดตมาครับเป็นวงบนซ้ายครับผมโอ้ถ้าใครลงจอร์จเนี่ยสบายเลยครับนี่1 ทีมครับทีมฟลินนี่ด้านล่างโรงพยาบาลมีตี้สมิโนะด้วยนะครับโอ้สมิโนะมาอยู่ทีมนี้แล้วเหรอฮะทีมอะไรครับเนี่ยทีม5อ๋อ0ใน MMR โอเคด้านล่าง1 ทีมครับ A51 ทีมหมายเลข18แล้วครับอ๋อ Area 51นะโอเคฮะก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับฟาร์มเพลินกันไปครับเฟอร์รี่นี่มี2 ทีมนะคุณผู้ชมฟาร์มใกล้ๆกันครับทีม7กับ15นะฮะใกล้ๆนี่ก็มีอีก1 ทีมด้วยนะฟาร์มคอรี่ฮะโอเคครับดึกจิ๊กซอเต็มทีมหนึ่งครับตรงนี้เจอครับจังหวะขับรถต้องลงทันทีครับผมต้องลงนี้ยิงสวนมาโดนไปนัดครับไอซ่าครับแล้วมีเพื่อนช่วยด้วยครับตอนนี้ครับโอ้โหแล้วเหมือนจะเล่นลุยเองแล้วผมเล่นลุยเองออกมาเจอซ้ายยิงนะฮะเจอซ้ายยิงจากบ้านครับพยายามจะหลบไปก่อนครับลูกซองยิงเก็บมาฮะ
โอ้เป็นทีม8กับทีม4ครับไปเจอกันอยู่ครับผมตรงนี้ยิงเข้าหัวครับ AK ด้านในลัก OP พยายามจะยิงเก็บได้ไหมฮะหลบมาที่ต้นไม้ก่อนครับยังไงครับยิงเก็บศพไปได้ครับผมโอ้เกราะ3นั่นเองฮะก็เลยยังไม่ตายสักทีครับลัก OP จะอ้อมมาไหมฮะตรงนี้ Energy Drink ครับเน้นไหมเน้นไหมเน้นไหมขวามือเนี่ยเน้นเรียบร้อยครับผมลัก OP ครับ SLR ตำแหน่งยืนพลาดไปนิดหนึ่งครับเรามาดูตรงนี้กันต่อนะฮะยังไม่จบครับโมโนโซเชียลนี่โนดาวน็อกอยู่ฮะยังไม่ชุบนะคว้างระเบิดแฟลชไว้ด้านนี้เจอฝั่งนี้ครับโอ้โหเกือบไปครับอย่างดีฮาร์โมนิกใช้มินิยิงเข้าหัวครับและยังอยู่ในสนามครับทีม8เนี่ยไปแล้วเป็นทีมแรกครับชุบกันได้เหลือ3คนนะฮะทีมหมายเลข4ครับเก็บระเบิดแฟลชด้วยนะชูติเรนครับมี1ทีมนี้ไหลไปไวเลยครับโซนี่เข้าไปฟาร์มในวงก่อนเนาะริปปก้านี่ไม่มีใครนะครับโอ้นี่ฮะทีม10นี่คือแยก4จุดเลยนะนี่คาซิโอโอ้อ้าวชนกันเองด้วยนะมุมนี้ชุบได้ครับไม่น่ามีปัญหาอะไรไกลสุดตอนนี้ก็คงเป็นมิลิเทอรี่นี่แหละครับไกลมากนะฮะเพราะว่าวงมันข้างบนครับแล้วฟาร์มข้างล่างตีนี้ตี11นะฮะคลานอีสปอร์ตครับผมโอเคจากผู้เล่นก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่ครับทีมนี้ทีมอสูร MMR ครับขยับแล้วนะฮะจะดูต้นทางตรงนี้ก่อนก็ได้นะอาจจะไม่ต้องรีบไปครับแต่โอ้โหไปเลยครับไหลยาวเลยครับจะไปกลางวงเลยแหละฮะถือว่าค่อนข้างไกลฮะฮาร์โมนิกครับขับรถมาฝั่งนี้นี่ได้ยินเสียงแล้วแน่นอนครับผมเข้ามาแล้ว2คนครับโอ้โหแล้วอยู่คนเดียวด้วยฮะฮาร์โมนิกเข้ามาเช็คบ้านนี้ก่อนแล้วครับได้ยินเสียงหรือเปล่าครับได้ยินแล้วครับอ้าวไม่ได้ยินเหรออ๋อน่าจะได้ยินแล้วก็เลือกหลบมาก่อนครับเลือกหลบมาก่อนแล้วด้านหน้าเห็นแล้วนะฟังระเบิดควันไว้ปั๊บมาเจอนอนครับยิงเน้นเรียบร้อยครับเหลือ2คนแล้วล่ะครับแบบนี้ทีมหมายเลข4มาแยกฟาร์มคนเดียวครับโดน2คนรุมเข้ามาโพชินกิครับทีมหมายเลข13 Sweet Smile ยิ้มหวานตรงนี้แถบฟาร์มครับมีขับรถมา Sweet C ยังไงฮะดูเหมือนจะรอดักอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าไกลแล้วอ๋อมาเก็บรถครับ23ไม่น่ามีอะไรครับเหลือเวลาอีกนิดเดียวแล้วครับหมอกจะบีบแล้ว5วิสุดท้ายตอนนี้มิลิเทอรี่เริ่มขยับแล้วครับ3คันน่าจะ4คันเลยครับส่วนเมื่อกี้ที่เราดูทีมสมิโนนี่ขยับมาเล่นตรงนี้แทนครับบ้านนี้ครับมีเรื่องแล้วแน่นอนหรือเปล่าไม่เข้าด้วยฮะไม่เข้าครับ20เลือกถอยฮะนี่มีรถอยู่หลายคันเลยครับไปแล้วครับถอยกลับไปก่อนครับโอ้นี่มีเรือด้วยฮะ1ลำไกลๆมีแจ้งทีมหลุดในแชทด้วยดีเลย์10 นาทีไม่ได้ช่วยอะไรอยู่แล้วครับแล้วถ้าแข่งขันออนไลน์แบบนี้ถ้าหลุดไปก็ไม่มีรีครับเพราะฉะนั้นทีมผู้แข่งขันก็ต้องไม่ควรจะสลับหน้าจอจะดีสุดครับถ้าไม่สลับหน้าจอไม่น่าหลุดจากห้องแล้วฮะโอ้โหเข้ามาจอดแบบนี้ยังดีจอดหลังแต่ว่าโดนยิงเปิดมาครับเอายังไงครับ2-3นะฮะเหลือแค่2คนเท่านั้นครับสำหรับทีมหมายเลข4กะว่าจะฟาร์มต่อครับโนดาวครับโดนยิงจากทางด้านขวาครับเลือกคว้างระเบิดไปก่อนครับโยนย้อยมาสวยเหมือนกันนะฮะแต่ว่าระเบิดเลยไปนิดนึงครับตรงนี้ลูกนี้ยังไงฮะระเบิดควันเลยครับเรามากันแล้วฮะ
ยิงช้าอาจจะไม่ค่อยดีครับยังยิงกดทางขวาไปเรื่อยๆครับทางซ้ายว่าไงฮะซ้ายคว้างระเบิดมาอันนี้น่าสนใจครับโนดาวยังดีวิ่งออกมาได้ก่อนยังไงครับในบ้านตรงนี้จะขึ้นรถเหรอครับดูเหมือนอยากจะขึ้นรถแล้วนะฮะระเบิดควันมาแบบนี้ครับขึ้นแล้วฮะแล้วตัดสินใจขับออกครับขับออกยังไงโดนยิงอยู่ครับมุมออกนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับขออีกนัดหนึ่งอะแล้วก็น็อกไปครับเกือบจะระเบิดด้วยนะครับรถโอ้โหกำลังน้อยกว่านะฮะเลือกถอยครับจริงๆเมื่อกี้ถอยรถก็ได้เพราะมีระเบิดควันกั้นใช่ไหมนี่เลี้ยวออกขวามาก็เสร็จเลยฮะระเบิดควันไม่ได้ช่วยมากนะครับเอาจริงทีมแข่งผมว่าน่าจะใช้เทคนิคเดียวกันหมดแล้วนะครับเวลาติดต่อทีมงานคือ Discord นะฮะไม่ใช่ช่องถ่ายทอดสดนะเพราะว่าช่องถ่ายทอดสดมันมีดีเลย์นะครับถ้ามีปัญหาอื่นอะไรยังไงก็ใน Discord น่าจะดีกว่าแล้วโอ้โหซวยครับมาบ้านนี้ก็ตายอยู่ดีครับทีม4ออกจากสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับบ้านเล็กบ้านน้อยนี่ช่วงกลางๆเกมผมบอกว่าไม่ได้เป็นที่ปลอดภัยเท่าไหร่แล้วนะเพราะว่าเขาเริ่มขยับเริ่ม move กันหมดแล้วนะครับกำลังไหลมาฮะทีม5เก็บไปได้1ศพโอ้โหนี่แยก 2-2 ด้วยนะครับ2จุดฮะตรงนี้ยังไงฮะ Area 51เริ่มขยับหาที่หาทางกันต่อมาดักตรงสะพานตรงนี้แล้วกันครับจริงๆก็เกือบจะลุ้นได้กลางวงเหมือนกันนะครับต้องลุ้นต่อไปครับวงจะอัปเดตเป็นยังไงครับเซอร์วนี่ยังไม่ไปไหนนะนี่เป็นทีมที่หลบมาฟาร์มตั้งแต่ตอนช่วงแรกๆนะครับมี3คนเหรอฮะโอ้ตายไปแล้ว1ครับไอซ่ายังไงฮะตอนนี้นอกหมอกก็จะมีแค่2ทีมด้านล่างเท่านั้นครับแล้วได้จอดมาหรือเปล่าครับโดนยิงยังไงครับล้มไปเองด้วยฮะโหชนน่าจะมาเก็บรถครับแล้วก็ตาย1แล้วฮะตอนนี้เหลือบนรถครับอีก1คัน1คนนี้ยังไงโดนด้วยครับอีก1นัดขอนัดเดียวแต่ว่าแหมไม่ได้ซะแล้วฮะรอดไปวุดวิดครับแต่ถ้าอ้อมมาจอดบ้านนี้เมื่อไหร่นี่มีเรื่องแน่ครับยิงมาอีกรอบนึงครับได้ไหมฮะขอนัดเดียวยังไง23ยังหนีไปได้ครับวีดแมนขึ้นเขาแล้วฮะเกือบไปครับไม่แน่ใจว่าเหลือคนเดียวหรือเปล่าครับโรสซ็อกครับทีมตองไก่เหรอฮะเนี่ยยังอยู่ที่นี่ยังไม่ได้ขยับไปไหนนะฮะสวิซซี่ครับนี่สเกลมาให้ก่อนเลยฮะมาเล่นบ้านตรงนี้แทนด้านล่างดมหมอกกันยาวๆแล้วครับผมนี่ก็ดมมาเหมือนกันนะครับเตรียมเข้าวงครับช่วงแรกยังไม่ได้หนักมากครับหมอกอันนี้ยังไง13ครับอ้อมมาก็โดนยิงก่อนเลยครับผมไปเล่นหลบอยู่หลังบ้านก่อนแล้วกันตรงนี้ยังไงต้องลงจอดก่อนครับเล่นข้างนอกกันไปฮะเอาละฮะนอก2ครับชิดในอีก2แต่ว่าข้างในโดนครับผมเรียบร้อยครับไปแล้ว1นายนะฮะตอนนี้นัดสั่งครับยิงมาได้ฮะยังไงครับบ้านนี้นั่นเองอีก1ครับโดนคาครับผมแล้ววิ่งออกมาจังหวะนี้ระวังกระจกครับว่าไงฮะตอนเน้นๆครับโดนอีก1คนครับผมเหลือคนเดียวครับพยายามจะคว้างระเบิดควันชุบก่อนครับตอนนี้โอ้โหเจอตี2นี่เก็บเพลินๆแล้วนะฮะ3ศพแล้วครับนี่ฮะระเบิดควันอีกแล้วครับโดนระเบิดอีกแล้วครับยังไงฮะเต็มครับน็อกไปอีกรอบนึงแล้วจังหวะจะหนีครับจังหวะจะหนีโดนยิงแล้วฮะแบล็กยิงสู้ได้น็อกหนึ่งแล้วนี่เห็นยังไงเน้นไหมอย่างดีนอนก่อนครับยังหลบมาได้นะครับแบล็กด้านหลังนี้ก็เจ็บเหมือนกันครับนัดซังจะชุบนัดซังก่อนไหมฮะเป็นทางฝั่งของดิก AWP ครับยิงเก็บจนได้ครับ13ก็ออกจากสนามไปเหมือนกันครับนัดซังยังรอดมาได้Area 51ครับขยับรถมาแล้วฮะ
นี่ฮะคุม2จุดครับแล้วเป็น2จุดที่มีโอกาสลายทางเดินไปหาด้วยเห็นไหมเขาหลบตรงนี้มาก็มีโอกาสที่จะมาบ้านนี้ครับแล้วนี่ฮะตามนัดเลยฮะเรายิงอ้าวยังไงจะชาร์จเหรออุ้ยจะเอาด้วยครับจะเอาด้วยครับทีม7ลงมาครับเอาแล้วฮะโดนยิงฟรีก่อนยิงสวนมาครับผมว่าไงจะขึ้นรถจะขึ้นรถจะขึ้นรถแล้วลงมาโดนยิงฟรีครับผม UMP ครับเรียบร้อยครับออกสนามไปก่อนนะครับ1 นายฮะแล้วยังไงต่อดีครับจะต้องช่วยหรือเปล่าครับทีม5โอ้โหหนูโดนนี่ครับเบเจอร์ลิงครับ M16 ครับผมแล้วนี่ก็ตายโดนหลังเข้าด้วยครับเรียบร้อยครับมีแอเรีย51เนี่ยมาช่วยด้วยครับอีก1ศพเมื่อกี้นี้ออกจากสนามซะแล้วครับอีก1ทีมแอเรียนี่เล่นที่ซากเครื่องบินนะฮะด้านนี้ยังไงครับค่อยๆเดินเข้ามาครับทีมต้องไก่ไหลมาจากรถซ็อกครับได้ยินเสียงน่าจะได้ยินเสียงรถแล้วแหละฮะได้ยินแน่นอนแล้วครับวิ่งตามมาติดแล้วครับตอนนี้ทีม3ครับ10น่าจะยังไม่รู้แน่ๆครับว่ามีทีมตามเขาอยู่ด้านบนด้านบนจังหวะขับรถครับได้มัน1 นายขับใกล้ซะเหลือเกินนะฮะส่วนใหญ่แข่งรอบกลุ่มที่ผมติดตามมาคือก็ยังลายรถไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับขับถนนงี้ขับโล่งงี้นะฮะประมาทไม่ได้สักจุดครับเวลาแบบเกมแข่งขันจริงๆไม่ว่าจะแบบให้คุณหลบบ้านแล้วนะบางครั้งบนเขาก็มีคนดักเหมือนกันนะครับนี่ฮะอย่างตรงนี้เนี่ยก็ถือว่ามีบ้านใกล้ถนนมากๆนะฮะไปขับถนนนี่โอกาสตายสูงมากครับที่เหลือคือความแม่นของทีมที่ไปดักคุณนะถ้าแม่นเนี่ยคุณก็ไม่รอดอยู่แล้วตามหลักการถูกไหมเพราะเป็นที่โล่งใช่ไหมฮะแต่ถ้าไม่แม่นก็โอเคก็อาจจะรอดไปได้เอาละฮะนี่คือที่ตามหลังมาครับได้ยินเสียงขับรถไปฮะพยายามจะเดินตามครับผมโอกาสอาจจะเป็นตอนช่วงที่ทีม10เนี่ยขึ้นรถอีกครั้งหนึ่งก็ได้อยู่นะฮะเห็นแล้วหรือเปล่าครับชั้นบนเห็นแล้วนะฮะเห็นขนมโลมาครับพยายามจะแจ้งตำแหน่งฮะเตรียมตัวฮะตอนนี้ลูเซโน่เห็นหรือเปล่าครับเล็งอยู่ฮะไม่แน่ฮะเอาละแล้วเปิดชาสวิตซี่ครับโล่งแบบนี้ก็เรียบร้อยทันทีครับผมโอ้หายจากสนามเลยครับออกแล้วฮะ1 คนครับคืออาจจะมาแจ้งตำแหน่งคนนี้ครับแล้วยังดีครับยิงสวยน็อกคืนได้1เหมือนกันครับแต่แล้วยังไงต่อครับพยายามจะใช้ขาโดนนั่นน่ะขาโดนนะครับหรือว่าอยู่ข้างบนแล้วโอ้โหเฮลซิงครับสวยงามครับได้1น็อกข้างในมีอีก1คนนะครับลูเซโน่ขึ้นข้างบนก่อนแล้วกันจะมีระเบิดหรือเปล่าครับมีระเบิดครับแกลกไปแล้วครับโยนเข้ามาแต่ไม่น่าจะโดนครับจะเป่าลงข้างล่างแล้วฮะไม่โดนครับมาอีก1ลูกป่ะฮะอีก1ลูกครับโยนเข้าชั้น2ก็ยังไม่โดนครับยังคว้างเรื่อยๆแล้วไม่สวยเท่าไหร่ครับลูกนี้คว้างไม่เข้านะฮะพลาดไปแล้วโดนดักมาครับทางขวาครับผมด้านนี้ชุบกันเรียบร้อยแล้วครับด้านบนครับลูเซโน่ไปชุบจะเป่าก่อนแล้วกันโอ้โหผมเดาว่าน่าจะแบบมีคนแจ้งว่าอยู่ซ้ายมือครับสวิตซี่ก็เลยโล่งเลยฮะทางขวาโอ้ระเบิดยังไม่ได้จริงๆครับยังไม่ได้จริงแล้วนี่วิ่งเข้ามาแล้วนะฮะตอนนี้วิ่งเข้ามาครับระเบิดยังเก็บไม่ได้เหมือนเดิมแล้วโอ้โหลงมาครับอันตรายเฮลซิงจะตายนะฮะยังไงครับยังมีขนมโลมาที่ช่วยกันไว้อยู่ครับอีกตึกหนึ่งนั่นเองครับขาครับไม่โดนกำลังจะอัปเดตวงด้วยครับระเบิดอีกแล้วเหรอฮะเป็นระเบิดแฟลชครับระเบิดแฟลชแล้ววิ่งกรูกันเข้ามายังไงวิ่งกรูเข้ามาโดนทันทีครับผมพยายามจะยิงสวนเอาออกสนามแล้วครับ1 นายครับแล้วขึ้นมาจังหวะนี้ครับน็อกอีก1น็อกด้วยครับโอ้ด้วยความหิวครับผมเสร็จเลยฮะเหลืออีก2 คนเท่านั้นครับตอนนี้ต้องไก่โอ้ถ้าจะเข้าก็เข้าเลยด้วยกันดีกว่าครับอย่างนี้ขนมโลมาเนี่ยน็อกไปเหมือนกันครับเหลือ2-2นะครับมุมนี้วงอัปเดตมาแล้วครับกลางวงจะเป็นที่แอรี51อยู่ครับเป็นซากเครื่องบินนั่นเองนะโอ้แวะมายิงตีนี้ด้วยนะตี1ครับที่ชูตินเรนโดนยิงเก็บไป1 นายครับเมื่อกี้
มุมซ้ายครับ4คนครบนะฮะตีอสูรเองก็ยังครบอยู่นะครับเอายังไงฮะ2-2ครับกะจะแฟลตแล้ววิ่งไปเนี่ยจริงๆถ้าจะแฟลตแบบนั้นอาจจะลุยชั้น2ใช่ไหมขึ้นมาชั้น2ไม่เจอแล้วพยายามจะฝืนขึ้นมาชั้นต่อไปฮะก็เรียบร้อยครับโดนฝั่งทีม10ดักฮะแล้วกลายเป็นไม่น่าจะเสียครับทั้งที่ต้องบอกว่าได้เปรียบครับโอ้โหสวยครับอันนี้เข่าหัวเลยครับผมจังหวะนี้แหละฮะน่าจะถ้าจะลุยนะครับก็ต้องลุยด้วยนะฮะหรือจะยังไงดีฮะจะเป่าครับโดนยิงไป1 นัดครับแล้วก็เรียบร้อยโดนระเบิดโรเจอร์ครับตอนนี้2-1ครับได้ยินเสียงแล้วแน่นอนนะฮะ2-1ครับเอาละฮะขว้างระเบิดแน่นอนครับขว้างเข้าครับแล้วยังไงมันไปโดนบันไดครับไปโดนตรงบันไดฮะนี่ฮะยังไม่ได้นะครับตอนนี้ชาร์จไม่ง่ายเหมือนกันครับบ้านนี้ได้ยินเสียงครับแต่ว่าไม่รู้จะยังไงดีฮะลงมาเช็คชั้น2นิดนึงแล้วตัดสินใจยังไงฮะเจอ2คนครับขึ้นชั้นบนก่อนครับขึ้นชั้นบนก่อนครับผมลูเซียโนเจอพอดีครับโอ้โหเรียบร้อยครับจังหวะไปยิงตองไก่แต่ว่าโรเจอร์นี่ขึ้นมาก่อนแล้วครับเก็บของครับเรียบร้อยครับเคลียร์ได้แล้วทีนี้เป็นไงบ้างครับเข้ามาหลบในห้องน้ำก่อน2ท่านนะครับด้านหลังมีแอร์ดรอปด้วยนะหน้าเฟมเลยนะฮะนี่อยู่นี่ครับแอร์ดรอปกล่องนี้เป็นกรอซ่าครับมีคูณ8อยู่ด้วยเอาละครับตอนนี้หมอบบีบแล้วนะฮะก็พยายามจะเข้าวงครับเหลือ2คนที่เพิ่งจะเคลียร์เสร็จอีกไม่นานน่าจะต้องเข้าแหละ11ทีมครับถือว่าเหลือไม่เยอะนะเหลือไม่เยอะฮะเอาในจังหวะจะมารับเพื่อนใช่หรือเปล่าโดนครับเฟมช่วงมาเก็บแอร์ดรอปครับรถจะนั่นไงฮะใช้ไม่ได้แล้วครับใช้รถไม่ได้แล้วฮะตอนนี้ยังไงชุบได้ไหมโดนครับฟลินนี่โดนยิงฮะโดนยิงครับยังไงตัดใจกลั้นใจครับช่วยชุบในนี้ก่อนละกันครับด้านหลังนี้หลุดหรือเปล่าฮะโอ้นิ่งเกินไปครับจริงด้วยหลุดปะเนี่ยผมเดาว่าน่าจะหลุดนะฮะนิ่งเลยครับโอ้กลายเป็นเหลือ3แบบนี้ครับไม่ง่ายฮะเริ่มขยับมาฮะแมนเดอร์วันนี่โดนหมอกมาฮะเดินตามมาเรื่อยๆครับฝั่งนี้หลบชิตตินเรนนะครับไม่เข้าครับมาเล่นวงนอกแทนครับ3ท่านยังไม่จบนะฮะในส่วนของแอร์ดรอปวงอัปเดตมาเป็นตึกนี้ครับวงมาทางซ้ายเฉยเลยครับนี่รีบไปเลยครับกลางวงแล้วตอนนี้ต้องช่วยยิงวงนอกแล้วนะระเบิดควันลุยต่อทันทีครับด้านหลังครับฟลิกเซอร์ขับรถมารอรับแล้วฮะ12ยิงไม่ได้แล้วครับเพราะอยู่ใต้เนินครับไม่เห็นละแอเรีย51ครับต้องขยับแล้วนะฮะตอนนี้เจอ16ไล่ยิงอยู่ครับผม3ท่านครับโอ้โหอยู่มุมเดียวกันเลยฮะแต่ว่าแอเรีย51เองก็ลงไปหลบหลังต้นไม้แล้วโอ้มาล้างแค้นครับมาล้างแค้นคืนนะฮะอ้อมมาทางซ้ายครับได้หรือเปล่าเมื่อกี้ยิงทักไปแล้วนะฮะยังอยู่บนเขาครับผมเฟรนี่ยิงอยู่ที่เชลเตอร์นะฮะด้านล่างนี่หลุดแล้วล่ะครับนิ่งเลยฮะอยู่ในวงปะเนี่ยอยู่ในวงหรือเปล่าอ๋อยังอยู่ครับยังดียังอยู่ได้วงหนึ่งไม่รู้จะเข้าทันหรือเปล่าฮะถ้าเข้าไม่ได้ก็เรียบร้อยแล้วครับด้านล่างรอดยากมาอยู่ที่เดียวกันแล้วครับอสูรนี่เป็นมาด้านล่างเริ่มขยับครับผม2คนนี้ทีมตองไก่ก็ move มาเหมือนกันครับฝั่งนี้ก็ต้อง move ไปไกลเลยนะฮะวิ่งยาวๆครับ3ท่านเราได้ยินเสียงรถดิครับโอ้โหหันขวับเลยฮะหันขวับทันทีครับเอายังไงฮะ
เจมซ่ามีไปยิงเก็บมาได้1น็อกครับรถ3คันครับยิงไหมไม่ยิงครับปล่อยผ่านไปก่อนครับปล่อยผ่านไปก่อนมองอีกแค่7วิครับผมว่า15นี่ต้องวิ่งแล้วฮะเดี๋ยวจะลำบากเอานะครับเวลาเข้าวงยังมีพื้นที่แบบวิ่งตรงๆให้เล่นได้อยู่เหมือนกันครับบริเวณไหล่เขานะครับนี่ก็มาแล้วฮะด้านหลังครับเอาแล้วยังไงฮะมีเสียงจอดครับมีเสียงจอดใต้เนินนะครับฝั่งตรงข้าม17รีบวิ่งมาดูทันทีครับ2 ต่อ 4 3 ต่อ 4ครับแล้วยิงเก็บนะสั่งทางด้านขวาอย่างไวเลยครับผมตอนนี้ยังไวครับแล้วเจอทีม5ยิงข้างหลังเข้ามาครับเลยต้องหลบออกขวามาก่อนฮะตองไก่ก็มาด้วยครับรอแจมเลยฮะรอแจมครับทุกคนเห็นครับยังไงฮะโอ้โหเยอะนี่ฮะเจอขวายิงครับเสร็จตองไก่ครับ17น็อกไป1ก่อนครับผมโอ้โหซ้ายก็มาครับตรงนี้กะจะมาเคลียร์ซ้ายไหมฮะแต่ไม่ค่อยดีครับอยู่บนเนินเขาด้านหน้าเป็นไงด้านหน้าอิสเบล่าก็ไปด้วยครับโอ้ตองไก่มาจังหวะอย่างดีเลยฮะแล้วยังไงฮะขับรถแบบนี้กล้าเล่นมากครับเจอ2คนรุมยิงครับแต่ยังไม่รอดอยู่ดีครับไม่รอดอยู่ดีแล้วมุมนี้ก็เห็นด้วยครับตองไก่โอ้ยได้เลยฮะโอ้ยิงซ้ำในระเบิดควันได้ด้วยเฉยเลยครับเก็บไป2ตี้ครับตี้ตองไก่นะฮะแล้ววงอัปเดตมายังมีบ้านของตี้สมิโนเล่นได้อยู่ครับสำหรับฟลินนี่ครับระเบิดเคลียร์12ด้วยครับเหลืออีก1คนนะ12ครับยังไม่ตายครับเหลือ1คนครับตรงนี้ทางด้านขวาเองอารี51ก็ยังอยู่ครับโอ้น่าจะเป็น3ทีมนี้แน่นอนแล้วฮะที่น่าจะสู้กันครับและนี่สุดท้ายไม่รอดครับเจอซ้ายเข้าครับเกษตรฟลินนี่เหมือนกันต้องไก่มุมนี้เก็บของก่อนครับคุณผู้ชมครับเหมือนจะโดนยิงนะฮะเหมือนจะโดนยิงครับเป็นตี้ซามิโนะเลยแหละครับเห็นอยู่ครับต้องมูฟแล้วฮะตอนนี้อีก1นาทีครับก่อนหมอกจะบีบครับปั๊มยาก่อนมาให้ต้องไก่หลบมาเล่นใต้เขาก่อนครับ6ทีมสุดท้ายครับมี2-2นะฮะแล้วก็4-4-4กับ1ใช่ไหมเนี่ยหนีก่อนครับ1คนสุดท้ายนี้คว้างระเบิดควันครับปิดทางครับวิ่งขึ้นเขาครับกำลังจะเดินไปหาตี้11ด้วยฮะหลบหลังก้อนหินครับโหตรงนี้เข้าไม่ได้เลยครับต้องไก่คือตอนนี้ฝั่งซ้ายมือโล่งมากเลยครับอยู่ขวาหมดเลยครับเห็นไหมฮะอยู่ขวาหมดเลยครับวงน่าจะออกจากบ้านแล้วครับซึ่งทีมของซามิโนะเองยังไม่ได้มีใครเตรียมออกจากบ้านนี้นะอาจจะนะวงมีโอกาสอาจจะออกจากบ้านแล้วครับเอเรีย11ขับรถมาครับใช้รถขวางตีของ11ก่อนครับผมแคนพิซ่าครับเอารถมาขวางไว้แล้วฮะโดนยิงเหมือนกันนะฮะด้านหลังครับแต่ว่ายังมีก้อนหินหลบได้ครับแต่ว่าจะโดนทางอื่นยิงหรือเปล่าครับด้านนี้ครับขับรถครับตี้ตองไก่ยิงสวนมาแล้วฮะอารี51นี่ฮะไล่ยิงมายาวๆเลยครับโอกาสจะรอดได้ไหมฮะขับรถมาครับตองไก่ครับขับออกไปทางด้านซ้ายครับลงเขานี้ก็น่าจะรอดแล้วฮะนี่ฮะอยู่ในวงด้วยครับตองไก่เอาละฮะหมอบีบมามีเช็คข้างหลังครับแอเรีย51เช็คหลังมายังโล่งๆได้มา1ครับเหลือมาโดเอ็กว่าไงครับวิ่งหลบได้แหละฮะยิงอยู่ครับยิงอยู่แต่ยิงไม่โดนสักทีครับแล้วก็จัดการเก็บไปได้ครับผมแอเรีย51ครับโอ้น่าจะเป็น3ทีมนี้จริงด้วยฮะแล้ววงออกจากบ้านครับตอนนี้เป็นตีของฟลินนี่นะฮะที่นำมาฮะยังไงครับ4ทีมสุดท้ายแล้วครับตอนนี้คว้าระเบิดควันครับเก็บของครับผมไอรอน X โหตำแหน่ง Area 11อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนกันครับเอาตองไก่น็อกครับเนี่ยโดนยิงแล้วนะฮะตอนนี้ไอรอนคือตำแหน่งเดี๋ยวนะถ้าตีฟลินนี่อ้อมแบบนั้นนี่ก็โอเคอยู่ฮะข้างหน้ามีพื้นที่ให้เล่นนะฮะมีหลุมตรงนี้ได้ไหมโอ้ยากนะฮะตรงนี้เล่นยากครับโหยังไงต้องเคลียร์สักทางนึงครับอาจจะต้องเคลียร์ตี้ซามิโนะนะครับ
ด้านหลังก็ชุบได้ครับชุบได้โดนระเบิดน็อกอีกรอบนึงครับผมเหลือโรเจอร์เรียบร้อยครับตายบนสนามเหลือ3ทีมนะครับแต่เรีย51ตอนนี้ก็น็อกไปเหมือนกันครับเอาละฮะทีมใดทีมหนึ่งครับที่จะต้องตกรอบครับผม3ทีมนี้เดือดทั้ง3ทีมเลยครับผมฟิกเซอร์วิ่งมาแล้วฮะวิ่งมาแล้วครับผมเอรีเองก็มาเหมือนกันครับตรงนี้ซัมมิโนะครับขยับมาฮะเอาละฮะอยู่ในวงกันทั้งหมดแล้วครับ3มุมเลยครับซัมมิโนยิงไปฮะโดนฟลินนี่ครับครึ่งหลอดครับผมเอาไงต่อครับซ้ายมีขวามาครับครบครับมีหลุมให้เล่นอยู่นิดนึงครับคว้าระเบิดควันปิดสักทางก่อนแล้วกันนะฮะเลือกปิดสักทางก่อนแล้วกันแล้วมาเคลียร์ตรงนี้ครับโดนยิงสวนครับซัมมิโนครับเอายังไงฮะ3ทีมครับตอนนี้ยิงเน้นมาได้1น็อกครับสำหรับซัมมิโนยังส่องดูอยู่นะฮะยังส่องดูอยู่ครับโดนเหมือนกันครับ1น็อกครับได้เปรียบกว่าก็จะเป็นตีของฟลินนี่ตรงนี้ยิงสู้ได้ไหมได้คืนครับซัมมิโน1น็อกเอาแล้วฮะชาร์จระเบิดควันครับเป็นตำแหน่งกั้นตัวเองไว้ครับผมแล้ววงมาอยู่ที่ทีม11ด้วยครับระเบิดก่อนแล้วกันครับซัมมิโนได้หรือเปล่าครับระเบิดนี้โอ้โหได้ด้วยครับแอนเจลิงเปิดฉากที่แอเรียเสร็จได้อีก1น็อกครับผมเอาไงครับเฟมรอดักมาซัมมิโนตำแหน่งอาจจะโล่งมานิดนึงครับแล้วก็หมอบรอก่อนหรือเปล่าฮะเรามาช่วยแล้ว11ครับต้องมาช่วยทางซ้ายมือฮะวิ่งมาใกล้แล้วครับตอนนี้แล้วโดนยิงครับยิงสู้มาได้1น็อกของซัมมิโนได้ต้องปั๊มยาก่อนนะฮะแอเรีย11ครับต้องรีบมาเหมือนกันนะฮะใครจะได้ครับจับจอมามี JKR ยังกันอยู่ครับแอนเจลิงครับเข้าลึกเกินไปครับโดนน็อกครับผมแล้วตอนนี้ฮะเก็บได้ไหมเหลือคนเดียวเท่านั้นครับยิงเน้นแล้วก็เรียบร้อยครับผมเก็บตี11มาได้ครับเหลือ2ทีมสุดท้ายครับแล้วตรงนี้แอเรียยิงฟรีอยู่ครับโอ้เจ็บหนักครับซัมมิโนต้องหลบมาก่อนแอนเจลิงมีคนชุบไหมมีคนชุบอยู่ครับเหลือ2ทีมครับด้านหลังบูชเชอร์ก็รอดักทางด้านขวาให้แต่ว่าต้องบอกว่าทีมอสูร MMR นี่อยู่ในวงฮะเหลืออีก10วินาทีครับชุบแอนเจลิงได้แล้วด้วยฮะตอนนี้เอาละฮะโดนอีกรอบหนึ่งครับแอนเจลิงเน้นครับเน้นเคาะไปครับยังไงฮะวิ่งหลบมาได้ไหมอ้าวหลบไม่ผ่านครับน็อกเหมือนกันครับด้านขวามีบูเชอร์ตรงนี้ครับมาช่วยก่อนครับผมมีระเบิดควันกั้นไว้มีเจมส์ซาน่ารักครับอยู่ทางซ้ายนะฮะ JKR ครับยิงบูเชอร์ต่อเหลือ2คนเท่านั้นครับแอเรีย51เหลือ2คนเท่านั้นนะฮะตอนนี้ครับนี่ฮะพยายามจะชุบครับแล้วโดนหมองด้วยครับแคนบิซ่าต้องวิ่งเลยฮะเจอด้านหน้าเจมยังยิงเจมได้ครับแคนบิซ่าเหลือแค่2คนครับด้านนี้เห็นครับระเบิดควันมาแต่ยิงไม่ไหวครับผมแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นทางด้านของทีมอสูร MMR ครับที่ได้แชมป์ไปครับอันดับ2ก็โอ้โหน่าจะเป็นเอเรีย11นะครับโอ้3ทีมนี้เดือดมากจริงๆนะโอ้กลายเป็นว่าตีฟลินนี่ไปโดนระเบิดด้วยครับเลยพลาดเลยครับโดนชาร์จแล้วเสียก่อนฮะต้องชมซัมมิโนด้วยครับที่จังหวะชาร์จแล้วเก็บ2คนได้ครับทำให้ทีมเนี่ยเล่นง่ายนะนี่ได้มา13ศพนะครับสำหรับอสูร MMR ส่วน Area 51ก็ได้มา10ศพเลยครับตี3ตีฟลินนี่เนี่ยได้มา7ศพนะฮะโอ้น่าเสียดายนะนิดเดียวครับสูสีมากครับ3ทีมนี้ก็จะดีกับ2ทีมก่อนเบื้องต้นเลยครับที่จะได้เข้ารอบชิงถ้าดูตามผลคะแนนสกอร์บอร์ดตอนนี้นะฮะเนาะโอเคครับก็จบลงแล้วครับสำหรับวันนี้ครับรายการ PUBG Thunderstorm นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะอัปเดตคะแนนได้ในเว็บไซต์นะครับก็เข้าไปที่เว็บ esgn.in.th นะครับคืนนี้น่าจะอัพไม่น่าจะเกินเที่ยงคืนมั้งนะก็ไปรอดูกันก่อนได้ส่วนกลุ่มอื่นที่แข่งไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยเขาอัปเดตไปหมดแล้วนะครับนะก็นี่ฮะเข้ามาปุ๊บเข้ารายการ Thunderstorm นะฮะแล้วก็กดไปที่สายแข่งขันได้เลยนะฮะก็มีหมดแล้วครับกลุ่ม A ใครเข้ารอบ B ใครเข้ารอบนะครับเรามาทวนกันนิดนึงครับกลุ่ม A เป็น Day Trade Fed นะครับเข้ามาแล้วก็สูตรไลแคนนะครับเข้ามาทั้งอสูรนี่2ทีมเลยที่เข้ารอบนะครับเข้ารอบชิงกลุ่ม B ครับเป็นKryptonite Bicep Gaming นะแล้วก็ AFK Bravo นะครับกลุ่ม C ครับเป็น Blood Splash ครับกับ Griffin
นะฮะกลุ่ม D ครับเป็นไททันนะฮะแล้วก็7258ครับกลุ่ม E ครับเป็นทางด้านของ Black Cat Gaming กับ Charger ครับกลุ่ม F ครับเป็น Jigsaw ฮะแล้วก็ Hyena เนาะกลุ่ม G ครับเป็นเซตกุระแล้วก็อินซีนะฮะกลุ่ม H ครับเป็น Harlem แล้วก็ Mega Wolf นะฮะที่ผ่านเข้ามากลุ่ม I ครับเป็น Four Clover ครับแล้วก็ Atlas Four Star นะฮะกลุ่ม J ครับเป็น Aspiring Gaming แล้วก็ Sunwoo ไม่ใช่ยังไม่ได้อัพนะครับขออภัยนะ Sunwoo รู้สึกว่าเข้าปะถ้าจำไม่ผิดจำไม่ได้แล้วนะภาคเองลืมเองเลยเนี่ยเป็นกลุ่มแรกที่ภาควันนี้เลยนะฮะเดี๋ยว JKL เนี่ยรออัปเดตคืนนี้นะครับเดี๋ยวมีทีมงานอัปเดตให้นะครับโอเคก็ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้รอบชิงชนะเลิศนะครับกับรายการ PUBG Thunderstorm ครับเริ่มตั้งแต่3 ทุ่มนะ3 ทุ่มเป็นต้นไปครับแข่งกัน3 เกมเก็บคะแนนใครจะคว้าแชมป์ในรายการนี้แล้วใครจะเป็น MVP ฮะเดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะครับก็คืนนี้ยังไงเลฟิงก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนครับขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะมาเชียร์ทีมใดก็ตามนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่คืนพรุ่งนี้ตั้งแต่3 ทุ่มนะครับคืนนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับทุกท่านสวัสดีครับ